เข้าสู่วัยหัดเดินวัยนี้ถือเป็นวัยกำลังโตและต้องการสารอาหารและพลังงานมากเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูทำง่ายแต่ประโยชน์มากมายอย่างตำลึงผัดไข่มาฝากค่ะผัดกระเทียมให้หอมใส่ไข่ไก่ลงไปผัดให้สุกตามด้วยตำลึงแล้วก็ผัดให้ตำลึงสุกค่ะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวผัดจนทุกอย่างเข้ากันอีกครั้งพอทุกอย่างเข้ากันดีปิดไฟตักใส่จานแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ในมัมคุกกิ้งกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ